ocean with all the tides against you. You never thought you'd be much good for anyone, but that's so far from the truth. I know there's pain in your heart, and you're covered in scars. I will take everyone to let's with me. My family. Everything I need, you're everything to me, baby. Every single part is who you're meant to be. คือถ้าเกิดว่าจะมาช่วงนี้นะครับก็ต้องเตรียมตัวไว้ดีๆหน่อยเพราะว่าปริมาณรถเยอะมากเพราะว่านักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้คือหาที่จอดยากมากรถซ้อนประมาณแบบ2-3 คันซ้อนกันไว้นะครับทีนี้ก็คือจะเป็นบริเวณนั่งเราก็จะนั่งกันอีกแหละเปียกแล้วห้ามเข้าเสือนะนั่งมองแม่กำลังตำส้มตำนะครับแม่เมนูอะไรแม่ส้มตำแบบไหนครับวันนี้ตำปลาร้าแซ่บร้อนแต่ว่าตอนนี้ลมก็เริ่มดีแล้วนะของกินเราจะพร้อมนะครับเขาเล่นกันกินต้องตำอะไรกันบรรยากาศก็จัดชิลหน่อยดีวันนี้คือตอนนี้คือว่าแดดไม่ค่อยเยอะแดดไม่ออกเลยนะครับการดูปะการังคือเป็นไงบ้างeverything I need, you're everything to me, baby. Every single part กาดทะเลมาฝากนะครับ 'cause you were meant for me, and you're everything I need. These kids how are you feeling ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะลงเล่นแล้วครับถ้ามีอุปกรณ์นะก็เดี๋ยวจะพาดำน้ำดูนะครับว่าทะเลนะครับทะเลชายหาดบางแสนเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะไปตามมาเลย